เขาจะใช้วัตถุดิบจากท้องถิ่นทั้งหมดเลยนะคะแล้วมันลุ่ยออกมาอย่างนี้เลยอ่ะหมูของคุณอัลบ้าเองนะคะที่เขาทำนะ I'm trying to eat everything now at the moment โอ้โหจากเต้าสู่แก้วเลยค่ะทุกคนอุ่นจัดเลยอะส่วนที่เป็นน้ำคือเวย์ส่วนที่เป็นก้อนๆคือชีสกลับมายืนที่เดิมที่เคยคุ้นตาสถานีรถไฟที่ใจใฝ่หานี่หรือคือการเดินทางรอบโลกนี่ได้นับกันไหมคะว่านี่เป็นรถไฟขบวนที่เท่าไหร่ของมินแล้วก็ครั้งนี้เราจะเดินทางจากบาหลีลงไปทางใต้ชื่อว่าเรคิโอกาลาเบียนะคะวันนี้ดีใจเพราะว่าเรามีคนมาหาตื่นเต้นมากเลยแต่มีคนบินมาหาที่เรคิโอกาลาเบียค่ะก็จะได้เปลี่ยนชุดนิดหน่อยเพราะว่าใส่ชุดเดิมๆมาตลอดเลยเราได้เปลี่ยนชุดได้แบบดูเป็นผู้เป็นคนนิดนึงประตูปิดแต่เรารีบขึ้นรถไฟดีกว่ารถไฟจากบาหลีไปเรคิโอกาลาเบียนะคะใช้เวลาประมาณ8 ชั่วโมงครึ่งก็ได้จองแบบ first class เลยจริงๆก็ดูไม่ได้ต่างจากชั้นธรรมดาเท่าไหร่นะต่างอย่างเดียวอะราคาต่างกันประมาณ600 บาทค่ะก็เลยซื้ออันนี้แหละนั่งรถไฟไปเจอคนพิเศษแล้วเราก็จะไปเที่ยวกันต่อแถวนั้นค่ะทะเลที่ทางใต้ของประเทศสวยมากเลยนะสีสวยมากสวัสดีครับช้าค่ะ เรามาอยู่ที่ชายทะเลของกาลาเบียนะกาลาเบียคือเป็นพื้นที่หนึ่งนะคะทางตอนใต้ของอิตาลีนะแล้วเมื่อวานเราเข้ามาถึงที่เรคิโอกาลาเบียนะแล้วเช้านี้เราก็จะมาสำรวจเมืองกันคือตอนนี้เห็นอยู่ชายทะเลนะคะแต่จริงๆแล้วสมัยก่อนคนที่นี่เขาไม่อยู่บนชายทะเลกันค่ะเขาอยู่บนภูเขาเพราะว่าพื้นที่สมัยก่อนตรงนี้นะก็ถูกปกครองโดยอาณาจักรกรีกโบราณนะคะตอนนั้นมันมีสงครามมีการแบบปล้นสะดมอะไรกันเยอะเพราะฉะนั้นคนที่ตั้งหมู่บ้านส่วนใหญ่ก็จะตั้งอยู่บนภูเขาหมดเลยจะไม่มีการมาตั้งบนทะเลสวยๆอย่างนี้นะคะที่เห็นหมู่บ้านแถบชายทะเลถ้าอยู่แถวนี้นะก็จะอยู่ประมาณ100 ปีนิดๆก็คือไม่ได้เก่าแก่มากค่ะโดยพื้นที่ของกาลาเบียเนี่ยนะคะต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าถือว่าเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ยากจนที่สุดในอิตาลีนะเพราะว่าไม่ค่อยได้รับการพัฒนาจากรัฐบาลเท่าไหร่ค่ะเอาจริงพื้นที่ทางตอนใต้ทั้งหมดก็แทบจะเป็นแบบนั้นนะทำให้มันมีบ้านร้างเมืองร้างเป็นจำนวนมากเพราะคนส่วนใหญ่ต้องอพยพขึ้นเหนือเพื่อไปหางานทำที่มันเป็นเหตุผลแบบนี้มันก็ถามว่ามันเกิดจากอะไรขึ้นมันเป็นเพราะว่าตั้งแต่การก่อตั้งประเทศอิตาลีค่ะที่มันมีการยื่นมือแทรกแซงโดยสหราชอาณาจักรทำให้มันเกิดการแตกแยกกันระหว่างใต้กับเหนือแล้วกลายเป็นว่าความรวยมันไปกระจุกตัวทางเหนือส่วนทางตอนใต้ก็ถูกทิ้งไว้อย่างเงี้ยให้มันไม่ค่อยได้พัฒนาเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะนี่มันก็เป็นเรื่องคร่าวๆที่เล่าให้ฟังกันนะก็เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะทำอะไรมากเราก็จะเข้าไปในหมู่บ้านที่อยู่บนภูเขาเนี่ยซึ่งมีจำนวนเยอะมากนะเพื่อไปชิมอาหารแบบกาลาเบียดั้งเดิมแล้วก็จะไปเจอผู้ชายคนหนึ่งที่เขาทำชีสแบบดั้งเดิมด้วยเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปด้วยกันวันนี้เรามีไกด์กิตติมศักดิ์ค่ะชื่อคนโรเบโตนะซึ่งไม่ได้เป็นไกด์แต่ว่าเป็นคนท้องถิ่นที่อยู่ที่นี่แล้วก็รักเมืองนี้มากอยากพยายามให้มันเกิดการท่องเที่ยวขึ้นมานะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปกับเขาค่ะส่วนคนที่มินหามินก็คืออยู่ตรงนู้นเหมือนกันแถวนี้จริงๆก็เคยโด่งดังมากเรื่องแบบมาเฟียต่างๆจนถึงทุกวันนี้เองก็ตามนะคะแต่ว่าก็น้อยลงแล้วแหละเพราะว่าเขาก็ไปขายยากันหมดแล้วมันก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไรในพื้นที่แล้วนะคะมันก็ยังไม่ค่อยพัฒนาเพราะว่าพวกรัฐบาลก็บอกว่าแถวนี้มันมีเพราะฉะนั้นเราก็ไม่อยากพัฒนาพวกเธอเท่าไหร่หรอกทำให้พื้นที่มันงงไปอีกนะ We're going to we are going to Tahiti
And Staiti is a village which is one of the smallest village in province of Reggio Calabria, with only few hundred people, most of them old people. Beautiful. Yeah. You see, there is the sign. Oh, for sale. Yeah. It's for sale.เจอแพะแล้วค่ะ แปะถึงแล้วค่ะเบนเมนุตติสไตจีตอนนี้นะคะเรามาอยู่ในหมู่บ้านที่ชื่อสไตจีนะคะ แล้วก็จะมาเจออัลบ้านะคะ ซึ่งเป็นเหมือนเจ้าของร้านอาหารที่นี่เนาะ แล้วก็เป็นร้านที่ดังมากอะซึ่งมินไม่รู้จักแบบว่าจริงๆถ้าไม่ใช่คนท้องถิ่นก็น่าจะไม่รู้จักอะเขาจะใช้แบบวัตถุดิบนะทุกอย่างนะคะ จากท้องถิ่นทั้งหมดเลยนะในการทำอาหารค่ะ How is your English? So. Più calabresi. Hi Alba I'm Alba. She is Nice mint. to meet you Wow So nice Only 110, 120 people living here. In the 60s, it was 4,000 people. Where are the people now? They moved in Brancaleone. They moved in Reggio Calabria. They moved in Germany. They moved in Canada. They moved in US, in France, in Argentina in the 50s. Buongiorno signora. Questa è la signora She is the tra old lady. virgolette anziana che The farà old lady, ma adesso non che si ci- dice vecchia, non si dice, vero signora? Meno giovane. Allora, sicuramente tu hai ricorderai Buongiorno. Il marito. เข้ามาในครัวแล้วค่ะ fotocopia Before they were doing, you know, the piece of farina e sale. just flour and salt. ทำมักกะโรนีนะเนี่ย Aggiungerà แป้งนะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไป basta. Ancora Maccarti. Bravissima. Bravo, sì, ok, Stronger, dai. you have to put stronger. Brava, vai, sì. like a support Bravissima. แล้วเนื้อมันก็จะเป็นอย่างนี้เตรียมยืด ซึ่งเขาก็ยืดแล้วนะคะ You know, I know it's not the French wine. E vai. E vai. Brava. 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 Arrivederci Ciao. Ciao, ciao. Ciao. เจ้า อันนี้นะคะคือเนื้อแพะที่ตุ๋นไว้แล้ว 5-6 ชั่วโมงนะคะ ตุ๋นรอเรานะคะ โอ้ยน่ากินมากเลยค่ะ Quale ingredientes? She's going to put oil, carrots, celery, and onions. And then she's going almost to fry it, okay? And then she put red wine. When the red wine is evaporated, then she put some tomato in Pomodoro it. Yes. มินจะเล่าให้ฟังก่อนนะคะด้วยความที่สมัยก่อนเนี่ยคนที่นี่อย่างที่บอกเขาอยู่บนภูเขากันเนาะ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ได้กินซีฟู้ดกินปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะเป็นเหมือนคนเลี้ยงสัตว์เนาะ ก็จะกินเนี่ยแพะแกะหมูเป็นหลักด้วยค่ะ คือหมูสำหรับพื้นที่นี้นะคะ คือกล้วยที่บ้านเราก็คือคุกส่วนจริงๆทีนี้เราก็จะได้กินกันเอฟพาสต้าเนาะโอมาการโรนีวางลงไปเลยค่ะ And he's putting this cheese inside his mouth. เดี๋ยวเขาจะเอามันฝรั่งนี่นะคะ มากินกับดูย่าค่ะ ดูย่าจะเป็นเหมือนไส้กรอกอะมีไส้กรอกนิดหน่อย ไขมันแล้วก็พริกนะคะ
10 ถึง 50% เลย แต่มันจะเก็บได้นานมากกลายเป็นว่ามันเป็นเหมือนเครื่องป้ายอะค่ะคนแบบปาเต้อะ This is for you. อู้สวยมากค่ะทุกคน เป็นมันฝรั่งกับดูยะอู้ซอสÇa c'est pour อ toi. ร่อยอะซาลามิเผ็ดมากอืม Buona? ว้าดูค่ะทุกคนอืม Questo patato cambio mangiava. สุดๆว่ะ So like in Italy eating is so big yeah We celebrate everything around the table. A child is born, we make a big lunch with friends. Baptismum, we do a big lunch. Confirmation, and we do a big lunch. Someone marry, we do a big, Big lunch. lunch. Even when someone dies. เขาจะทำโดนะคะเป็นแป้งแบบพิซซ่าคล้ายอย่างนั้นนะคะจริงๆที่นี่มันมี tradition หนึ่งนะเขาเรียกว่าเป็นแม่ของยีสต์นะคะเขาจะเอาขนมปังผสมน้ำแล้วมันก็ปล่อยทิ้งไว้แล้วมันก็จะเกิดยีสต์ขึ้นมาถูกไหมแล้วหลังจากนั้นนะเขาจะรักษายีสต์นี้ไว้ค่ะค่อยๆเติมน้ำเติมแป้งเข้าไปทุกวันนะคะแล้วก็เวลาจะใช้ยีสต์นะคะก็จะผสมแค่ 30% ยีสต์อีก 70% แป้งใหม่นะคะแล้วเจ้ามาร์เดย์ยีสต์เนี่ยนะคะบางทีก็คือเก็บไว้เป็นแบบ90 ปีก็มีค่ะค่อยๆเติมค่อยๆเลี้ยงมันไปทุกวันอย่างเงี้ยอย่างของอัลบ้าเองก็มีที่บ้านนะอายุ 7 ปีเป็นธรรมชาติล้วนๆเลยนะ You let them dry. We are using after to make Swiss stuff. อันนี้เป็นเอาเบอร์จินกับชีสนะคะ Fight the nazionalism con presi come essere อันนี้นะคะเป็นเอาเบอร์จินกับชีสค่ะทุกคน Io chi tu fai questo tuo ora? Ci giunge pure formaggio da io. อร่อยทั้งพัดเลย Buona. บนอ่ะบมเบนเนี่ย Wait a moment, I say it in Italian and after I translate. Brindisi falso a una che è come un tesoro, brindisi falso a Alba Moro. And it was in calabrese. Grazie Roberto, grazie. Asante brava Solo con vino finito potete mangiare. Pezzo. Ma tu li vuoi con il ragù di capra o con quel suo lì, i maccheroni? No, guarda cosa. อันนี้นะคะคือกัปโป๊กโกโลนะคะเขาก็จะกินกับแป้งนะมันก็กัปโป๊กโกโลเนี่ยก็เป็นส่วนสันคอของหมูนะคะซึ่งเป็นหมูของคุณอัลบ้าเองนะคะที่เขาทำนะแล้วก็ไอ้ส่วนเนี้ยเขาจะเป็นเหมือนแฮมนะคะเนี่ยค่ะหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่ทุกคนเป็นอย่างนี้นี่เขาจะมาทำเป็นแฮมค่ะก็เป็นเนื้อนะคะหมักกับเกลือค่ะอันนี้ก็คือเป็นแบบว่าโฮมเมดนะเพราะฉะนั้นก็คือ Però chi sa il suo อร่อยกรี๊ดบางเจี๊ยบดูเขาหั่นดิดูเป็นอย่างเงี้ยค่ะโฮมเมดนะไม่มีใส่สารอะไรทั้งสิ้นนะคะเนี่ย Questo del filetto è il suo vecchio. มีแค่เกลืออย่างเดียวจริงๆก็หอมๆมันอิ่มแล้วอะแต่เรายังไปไม่ถึงจานแรกเลยด้วยซ้ำนี่มันของกินเล่นอะไรวะคะเนี่ย I'm trying to eat everything now at the moment มันก็คือแค่ของกินเล่น When I would be in Tirana, อันนี้คือเป็นคอร์สที่ 1 ดูค่ะปล่อย so it's normally big like this like handmade What do you think? it's really nice I made it Dice, l'ho fatto io. Giusto, vero, vero. ซอสมันรสชาติเข้มข้นมากเลยทุกคน มีพริกด้วย มีมะเขือเทศแบบ
หนาแน่นอ่ะคือมันไม่ใช่พาสต้าแบบโหลงๆเหร่งๆไม่ใช่มันแน่นมาก I want to taste the goat because no goat is a Can I have just like 2 pieces, like small, tiny one? yeah, small piece. Before you have to eat all the sausage, otherwise we get angry on you. โอเคค่ะ โอเคค่ะ Don't say that you have been scared by mafia people to let you eat a lot. มาเฟียกาลาเบียค่ะ บังคับให้มินกินมินจะตายแล้วค่ะตอนเนี้ยไม่ได้ตายเพราะอะไรนะ ตายเพราะถูกบังคับให้กิน I'm not a mafia. I'm just a food lover. There are food blogger and food lover. I'm a food lover. Basta che si rovescia accanto a tavola, sta poveretto. No, scherzavo. Scherzavo. No, tranquilla. Thank you Alba Tranquilla. È pulita la casseruola. อันนี้คือเนื้อแพะนะคะ so scabra that we saw on the street Can be. from street to plate ทุกคนเนื้อมันลุ่ยออกมาอย่างนี้เลยอ่ะ Ora piglio e talento nellaดู giovedì. สิ Ancora bello. Rimane dura e puzza. so good Che così buone. delicioso Allora, questi sono animali che non hanno mai partorito. great cook Dice bravissima cuoca. great chef Thank you. ถ้าใครแบบมาแบบนี้นะคะ 13 anni. ก็ติดต่อโรเบร์โต้มันขึ้นคอนแทคไว้ให้ใน description นะ เพราะว่า No, non l'ho visto. Allora, อย่างร้านเนี้ยนักท่องเที่ยวก็ไม่มีใครเคยมา ไม่มีใครรู้จักค่ะ 18. ต้องเป็นคนท้องถิ่นเท่านั้นที่จะมาอะไรอย่างเงี้ย 11. อยากให้มา อร่อยมาก สนุกอ่ะ Sì, c'è l'ordinanza del comune. Ah, ho capito. Allora, vabbè. Va bene, dai, Tagliate Salvatore. a metà, non si può. Gira e torna a Vabbè, ma salla, อันนี้กำลังตามหาคนที่เขาจะมาทำชีสนะคะ ที่เขามีฝูงสัตว์ แล้วก็ทำชีสแบบทำเองที่บ้านอะมาตามเสียงทำสายตามโทรศัพท์ เพราะเขาไม่มีแชร์โลเคชั่นวอทแอปแล้วคนพบว่าทางปิด แล้วตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปหายังไง Scusate, per Tetra? Te Salvatore sblocca este? Ok, grazie, ciao. เมืองเล็กรู้จักทุกคนจริงๆกลิ่นวัวมาแล้วกลิ่นวัวมาแล้ว Salvatore Ciao, Hi. cara. Ciao Is that your car? Questa grano. Ah, Cereali. Okay for the grain It's yours tuyo Sì. Oh Ok. wow Vai. Ooh. In this moment was born. ลูกวัวเพิ่งออกมาค่ะ Hello Do people here eat the part that it's like when the baby cow is born there's like the part that coming Dai, out with brava, it brava, piano. Do you eat it? No, I don't. Quello dopo. Oh La placenta. La placenta se come No. No And Alcune mangiano, alcune Some cow, they eat it. e se mangiano loro perché hanno bisogno di proteine Ah, Because they need e se li protein mangiano. and they eat Alcune intelligenti si mangiano quando. ว้าวลูกวัวเพิ่งคลอดเลยค่ะเพิ่งคลอดเลยเมื่อกี้นี้เองอะเรามาช่วยกันลุ้นให้ลูกวัวเขาลุกขึ้นมาให้ได้ค่ะ ด้วยพลังเลียของแม่ฮึบในขณะที่วัวคลอดปุ๊บไม่กี่นาทีก็ลุกขึ้นมาได้นะเหมือนสัตว์ส่วนใหญ่อะคนนี่คือ คลอดออกมาปุ๊บต้องการดูแลประคบประหงมไม่งั้นคือไม่รอดเพอเดินไม่ได้จนกว่าขวบหนึ่งแม่ใช่ไหม He's getting up. He's getting up. Look. You can do it, baby. You can do it. You can do it. You can do it. Yes. You can do it. Yay. Wow. Bravo. Bravo, bebé de vaca.
ลูกวัวนะคะก็จะกินนมครั้งแรกจากแม่นะคะ เพราะว่ามันจะเต็มไปด้วยสารอาหารแล้วก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกันต่างๆให้กับลูกวัวนะแม่บอกว่าฉันเองก็หิวหญิงเองก็เหนื่อยเพิ่งคลอดเลยเมื่อกี้ลูกก็บอกว่านี่ก็เหนื่อยเหมือนกันอยากกินนม You can do it baby ช่วยนิดหน่อยนะคะดูดนมแม่เองก็ห่วงแต่กินตอนเนี้ยก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะเราจะกลับมาตอนเช้าเขาก็จะรีดนมวัวแล้วก็ทำชีสเพราะว่าที่นี่เขาทำชีสกันตอนเช้าเขาไม่ทำกันตอนเย็น เรามาตอนเย็นช้าค่ะ เรากลับมาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะโชคดีมากวันนี้เป็นวันศุกร์นะคะเพราะทุกวันศุกร์เขาจะทำชีสกินกันเองที่บ้านค่ะโดยอาทิตย์หนึ่งก็จะทำครั้งหนึ่งนะถ้าไม่งั้นปกติแล้วเขาจะส่งนมไปให้พี่ๆน้องๆเขาอะเพื่อทำชีสแบบเพื่อขายอะซึ่งมันก็จะมีความเป็นโรงงานหน่อยตอนนี้ก็คือทำในโรงรถค่ะทุกคนเรากำลังจะตามไปรีดนมวัวนะคะเราจะรีดกันนิดหน่อยแค่80ลิตรเท่านั้นนะคะวัวที่เห็นผูกอยู่ตรงนี้นะเขาจะอยู่ในนี้ประมาณ2ชั่วโมงเพื่อรีดนมนะคะหลังจากนั้นก็จะปล่อยออกไปเดินเล่นนี่ค่ะเขาต้องล้างนมก่อนค่ะล้างนมให้สะอาดก็ขยับเอาเครื่องมาเดี๋ยวนี้เขาใช้เครื่องนะคะก็ง่ายมาก80ลิตรแป๊บเดียวนึกภาพใช้มือจนเหนื่อยอ่ะไม่ต้องทำชีสอ่ะรีดนมวันหนึ่งทำชีสวันหนึ่งหมดละนมมาแล้วค่ะfacile Così facile. Dopo facciamo la prova a mano. I know right like ถามว่าดื่มวัวนมวัวดิบเลยไหมเมื่อกี้ออกมาแล้วดื่มเลยบอกอย่าเลยเข้าโรงพยาบาลมาแล้วรอบนึงดื่มนมวัวดิบนี่นมค่ะ Vuoi bere? Va bene no no Questo qua è super. Il latte appena munto dalla vacca per 2 ore. Le prime 2 ore è puro, è pulito, non ha non ha niente. บอกว่านมวัวดิบค่ะดื่มได้เลย เนื่องจากว่าถ้ารีดปุ๊บแล้วดื่มเลยไม่เป็นไรแต่ถ้ารอเกิน2ชั่วโมงมันก็จะเกิดการรวมตัวกันของแบคทีเรียนะคะทำให้เราดื่มไปเราอาจจะป่วยได้นะคะเอาอีกแล้วอ่ะเมื่อกี้บอกไม่ดื่มเอาแล้วเอาอีกแล้วอ่ะดื่มก็ดื่มดื่มก็ดื่มโอ้โหจากเต้าสู่แก้วเลยค่ะทุกคนเรียกว่าสดจากเต้าเราไม่เคยเข็ดเอาไว้ก่อน Cin cin. อุ่นจัดเลยอ่ะ No, no, vai tranquilla. Really? Tranquilla. อุ่นมาก Poco cammina, salva. Poi tu so creamy บ้าเนาะจริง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  Not in Japanese. Senti che gusto. oh sorry โดน Hai sentito? โดนวัวฟาดค่ะ Senti che gusto. Presto dopo dopo noi. ไม่เคยกินนมจากเต้าแบบนี้มาก่อนเลย เหมือนนมอุ่นกินตอนกลางคืนเลย เหมือนแบบเอานมเข้าไมโครเวฟให้มันอุ่นๆแล้วก็ดื่มอะค่ะ Via da una vita. Non lo posso. Ah, piace, good. ว้าวเอาออกมาก่อนเดี๋ยวโดนวัวฟาดหัวอีก Right temperature too. I know right very warm Well, body temperature of a cow. ขึ้นไปแล้วค่ะเอานมไปเตรียมทำชีสแล้วค่ะ
อนนี้นะคะสิ่งที่ต้องทำก็คือเขาก็จะให้อุณหภูมิของนมอ่ะขึ้นไปที่ 37 องศานะเท่ากับนมที่ออกจากเต้าเลยค่ะ What is this? This is the bacteria to make the cheese. Okay. Caglio. Chi subia la farmacia signora? No, no. ใส่ลงไปแล้ว Ah, dovevo fare più. อันนี้เป็นอุปกรณ์การวัดอุณหภูมินะคะ34.8 แล้วนะคะ 36.1 Ok, possiamo 37 spegnere. แล้ว โอเค Scusa, quanto... นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็ต้องรออีก 40 นาทีนะคะเรารอทำชีสวัวก็ออกมาแล้วบ๊ายบาย ไปเที่ยวนะลูกเอ้ย ไปเที่ยว La croce. Ancora è presto. No, però è partito. Ecco. อ่า Vedi che inizia? เห็นไหมจริงๆว่ามันแบบมันมีความเป็นแบบแข็งขึ้นมาแล้วนิดนึงค่ะ มันเลยขึ้นลายเห็นไหม Vedi? เนี่ย เนี่ย มันขึ้นไปเหมือนเคิร์ดแล้วอะหลังจากทำกางเขนแล้วนะคะ ก็คลุมผ้าเข้าไปค่ะ Mandola. Amaretti, bitter cookies, bitter cookie pasta amandola pasta di mandorla. di mandorla Certo, Gocce di essenza di mandorla. กลิ่นเหมือนเชอร์รี่ oh sorry it's like cherry or Salva, tu something vuoi caffè? Bitter almond. a bitter Ora ti almond mando. No, caffè. Povero. Va bene, Salvatore, ข้างหลัง va คือ bene. ดื่มกาแฟกันแล้ว Tutto. Ma io te ne ระหว่างที่รอนะ เราก็จะมาดูตู้เย็นกันนะคะ เป็นตู้เย็นแบบโบราณอ่ะมินไม่เคยเห็นเหมือนกันฮะมันคือที่เก็บชีสค่ะ เป็นเครื่องเย็นๆทำจากไม้ เก็บพวกเนื้อเก็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แปลกดิอันนี้คือไม้ตีชีสค่ะ เอาไว้อย่างนี้ ให้ชีสมันแตก มันก็คล้ายๆกับ เหมือนกระบองกระถางซัมจั๋งเหมือนกันนะคะ You're a real actress. โอ้โห เฮ้ย มันแข็งขึ้นมาจริงๆอ่ะ Posso? เขาจะ break cheese นะคะ ทำชีสให้มันแตกนะคะ มันต้องเป็นเม็ดๆเหลือเท่าอัลมอนด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ต้องมาอัดใส่ตะกร้าสีขาวนะคะ แล้วก็กดให้น้ำออก น้ำที่เหลือตรงเนี้ยคือเวย์โปรตีนหมดเลยนะ ส่วนที่เป็นน้ำคือเวย์ส่วนที่เป็นก้อนๆคือชีส Però io là non è che faccio come... เราจะมาทำชีสกันนะคะทุกคน โกยชีสขึ้นมา อุ่นมากๆ แล้วก็นะคะ มันต้องพูนๆนะคะ อันนี้คือเป็นชีสล้วนๆนะ แล้วก็ต้องเดี๋ยวเขาจะไปอัดนะคะ เพื่อให้น้ำมันออก Nel buon profumo. อืม Puoi assaggiare questo? ตอนนี้ก็คือเป็นชีสสดนะคะ พอหลังจากเนี้ยแล้วแต่ว่าบางทีเขาเอาไปผสมเกลือนะ ถ้าผสมเกลือนานๆถึง2-3 เดือนมันก็จะเป็นแข็งนะคะ แต่ถ้าสมมติไม่นะ มันก็จะเป็นชีสสดค่ะ You can taste it. Se vuole assaggiare? Sì, Sì, sì. Really? Vai. È dolce. ชิมทุกอย่างเลยวันนี้ Buono. หอมนมมาก ยังไม่ช่วยทำงานเลยไม่เคยเห็นทำชีสแบบบ้านๆอย่างนี้มาก่อนเลยอ่ะ ดีมากนะคะ แล้วหลังจากนี้นะคะ ไอเวย์ที่เหลือทั้งหมดที่เราเห็นเป็นน้ำอะเขาก็จะผสมนมอีกรอบแล้วต้มอีกรอบนะคะ เพื่อมาทำรีคอตต้าค่ะ เพราะว่ารีคอตต้านะคะโรเบโตบอกไว้นะคะว่า มันแปลว่าต้ม2 รอบค่ะ รีก็คือทำ2 รอบนะ มันก็เลยต้องต้มอีกรอบหนึงจะได้รีคอตต้านี้เป็นยังไงนี่นะคะ มันเด้งมากเลยนะดูนะคะปอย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 ว้าว already เดี๋ยวจะลองพับชีสดูนะคะ โอ้ Be strong. Vai. my god Vai, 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 metti, metti.
e poi grande. My heart dropped a little bit I was like wow เมื่อกี้ใจหายหมดเลยนึกว่าเสียชีสไปก้อนหนึงแล้วโอ้โหก้อนมันเริ่มเลยมันหนักมากค่ะมันเหมือนมันหนักมากแล้วมันดูเหมือนเขาทำง่ายๆนะแต่จริงๆมันไม่ง่ายนะคะThis is the milk for the ricotta. สำหรับริคอต Questo ต้า mangiare bambino. ผสมนมกับเวย์ลงไป แล้วก็ใส่เกลือ Sale ซาเลยอันนี้นะคะก็จะมีริคอตต้ามีเวย์ที่เหลือนะคะในหลายที่เขาจะเอาเวย์เนี่ยไปทำให้เป็นผงแห้งแล้วก็เราก็มากินกันนะเรียกว่าเวย์โปรตีนนะแต่ถ้าเป็นบ้านนะคะก็จะเอาน้ำเวย์ที่เหลือไปให้วัว ชีสพวกนี้นะส่วนใหญ่มันก็จะเริ่มต้นแบบนี้แหละเริ่มต้นว่าอ่ะเป็นนมเอามาต้มใส่แบคทีเรียให้มันเกิดชีสหลังจากนั้นมันก็อยู่ที่ว่าเราจะไป process แบบไหนต่อนะมันก็จะเกิดเป็นความหลากหลายของชีสอะค่ะอย่างถ้าเป็นมอสซาเรลล่าอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาไอ้ชีสขาวๆนั้นอะไปใส่ในน้ำร้อนนะแล้วหลังจากนั้นมันก็จะยืดนะถ้าเป็นริคอตต้าก็อย่างที่เห็นก็ทำอยู่ข้างหลังถ้าเป็นพวกชีสแบบอื่นอะแข็งเขิงอะไรมันก็จะบางทีก็คือตั้งชื่อตามพื้นที่ที่ทำชนิดของวัวชนิดของสัตว์ต่างๆเงี้ยมันก็เลยกลายขึ้นมาเป็นความหลากหลายขึ้นมาค่ะไอความพิเศษของชีสนะคะจะอร่อยไม่อร่อยว่ามันส่วนหนึ่งมันอยู่ที่สัตว์เริ่มต้นเนาะว่าสัตว์เหล่านั้นเนี่ยเป็นสัตว์ชนิดไหนเลี้ยงดูยังไงอย่างชีสที่แพงๆเงี้ยค่ะที่ชื่อว่า Caravaggio Porto Rico อะไรเนี่ยนะคะมันก็เกิดจากวัวชนิดหนึ่งที่ให้นมน้อยมากกินพวกสมุนไพรเป็นหลักไงชีสมันก็จะมีกลิ่นสมุนไพรอย่างเงี้ยค่ะของเหล่านี้มันเป็นศิลปะเล็กๆน้อยๆของแต่ละบ้านที่เขาก็แต่ละบ้านก็ทำกันไม่เหมือนกันแต่ละภูมิภาคก็ทำไม่เหมือนกันแต่ละที่ก็ทำไม่เหมือนกันแต่ละประเทศก็ทำไม่เหมือนกันทีเดียวก็ไม่ได้ดูของอิตาลีที่กาลาเบรียนะสนุกมาค่ะตั้งโต๊ะอีกแล้วค่ะ You made this one? Certo. Sì. Ah, okay. How long does it take this one? Questo 15 giorni. It's 15 days old. Oh, 15 only. Oh, still soft. How do you call it? What's the name of this cheese? Formaggio. Formaggio Formaggio. muscio. Formaggio muscio, giusto? Bravo, sì. Formaggio Da muscio. tavola. Formaggio mush. Very good. Prego. อันนี้นะคะคือบิสคอตโต้แล้วเป็นขนมปังที่ทำอาหารมา2 รอบมันก็จะแข็งๆนี้นะคะเพื่อให้มันเก็บได้นานค่ะลองหักนะคะ ชิมให้ดูนะคะปกติเขาไม่กินแบบนี้นะถ้าไม่ผสมน้ำเขาก็จะผสมกับเวย์ที่มันอยู่ในริคอตต้าเนี่ยค่ะมันก็จะจุ่มลงไปแล้วก็จะกินไม่เคยกินแบบนี้เหมือนกันกินแบบนี้ระวังฟันอ่ะเดี๋ยวฟันหัก Per adesso escono prima da scuola, non è che ancora hanno l'orario definito. Non deve ricostruire. No, ma questo nocio lo farà in 5 minuti. Italia, Cosa? io vicino Matera. มันนุ่มมากแล้วมันก็คือมันแบบมันหอมหวานมากเลยแล้วขนมปังก็คือไม่คิดว่าจะผสมกันได้เลยอ่ะอร่อยเฉยเลยงงไปหมดเลยขนมปังก็นุ่มน้ำไอ้นี้ก็นุ่มไปหมดเลย Io so già pancetta perché mangia e pateria chi sta. มากาลาเบียออกจากกาลาเบียชีวิตก็จะเปลี่ยนนิดนึง Però เข้าไปกินเยอะๆกินเข้าไปเดี๋ยวไปที่อื่นเราไม่ได้กินแบบนี้กินให้อ้วนเลยนี่อ้วนแล้ว เดี๋ยวไปกินต่อแหละ Bravissimi. สนุกมากวันนี้ Zago ci fu che fecero un bello lavoro. Da Subra อยากให้ได้มาที่กาลาเบียกันมากเลยว่ามันสนุกมากเลยแล้วมันก็อบอุ่นมากเลย quando dopo 2 giorni, 3 giorni